เป็นอันทำกรรมเป็นอันทำไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่พระภิกษุในที่ประชุมนั้นสองพวกนี้เป็นกรรมวาที700โดยภิกษุทั้งหลายกับภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกส่งลงตัดชนียกรรมและประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้จึงขอระงับตัดชนียกรรมในเรื่องนั้นถ้าภิกษุทั้งหลายปรึกษาตกลงกันอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนี้แลถูกส่งลงตัดชนียกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้บัดนี้ขอระงับตัดชนียกรรมเอาล่ะพวกเราจะระงับตัดชนียกรรมแก่เธอดังนี้แล้วได้เป็นวรรคโดยทำระงับตัดชนียกรรมแก่ภิกษุรูปนั้นส่งผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวอย่างขัดขานว่ากรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมกรรมเพลงกันโดยไม่เป็นธรรมกรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเทียงธรรม701โดยภิกษุทั้งหลายกับภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกทรงลงตัดชนียกรรมแล้ววิธีโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้จึงขอระงับตัดชนียกรรมในเรื่องนั้นถ้าภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกันอย่างนี้ว่าเอาภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนี้แลถูกทรงลงตัดชนียกรรมแล้วพุทธวจนะยาวนัย557วิธีโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้บัดนี้ขอระงับตัดชนียกรรมเอาล่ะพวกเราระงับตัดชนียกรรมแก่เธอดังนี้แล้วได้เป็นวรรคโดยเทียงธรรมระงับตัดชนียกรรมแก่ภิกษุรูปนั้นสงฆ์ผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวขัดขานว่ากรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเป็นธรรมกรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเทียงธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมกรรมไม่เป็นอันธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่702รวมภิกษุทั้งหลายกับภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกทรงตัดชนียกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้จึงขอระงับตัดชนียกรรมในเรื่องนั้นถ้าภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกันอย่างนี้ว่าเอาภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนี้แลถูกทรงลงตัดชนียกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งประพฤติแก้ตัวได้บัดนี้ขอระงับตัดชนียกรรมเอาล่ะพวกเราระงับตัดชนียกรรมแก่เธอดังนี้แล้วได้พร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมระงับตัดชนียกรรมแก่ภิกษุรูปนั้นสงฆ์ผู้อยู่ที่ประชุมนั้นกล่าวขัดขานว่ากรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยไม่เป็นธรรมกรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเทียงธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่558คัมภีร์ภาค2เป็นบทเล่มที่5ขอระงับนิยสกรรม703กับภิกษุทั้งหลายกับภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกทรงนิยสกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้จึงขอระงับนิยสกรรมในเรื่องนั้นถ้าภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกันอย่างนี้ว่าเอาภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนี้แลถูกทรงลงตัดชนียกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้บัดนี้ขอระงับนิยสกรรมเอาล่ะพวกเราระงับนิยสกรรมแก่เธอดังนี้แล้วได้เป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมระงับนิยสกรรมแก่ภิกษุรูปนั้น704พร้อมเพียงกันโดยเป็นธรรม705เป็นวรรคโดยธรรม706เป็นวรรคโดยเทียงธรรม707พร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมสงฆ์ผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวขัดขานว่ากรรมเป็นวรรคโดยเป็นธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเป็นธรรมกรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเทียงธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่ขอระงับปาปชนียกรรม708กับภิกษุทั้งหลายกับภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกทรงลงปาปชนียกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้จึงขอระงับปาปชนียกรรมในเรื่องนั้นถ้าภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกันพุทธวจนะอริยวินัย559อย่างนี้ว่าอาวุโสทั้งหลายภิกษุรูปนี้แลถูกทรงลงปาปชนียกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้วันนี้ขอระงับปาปชนียกรรมเอาล่ะพวกเราระงับปาปชนียกรรมแก่เธอดังนี้แล้วได้เป็นวรรคโดยเป็นธรรมระงับปาปชนียกรรมแก่ภิกษุรูปนั้น709พร้อมเพียงกันโดยเป็นธรรม710เป็นวรรคโดยธรรม711เป็นวรรคโดยเทียงธรรม712เป็นพร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมสงฆ์ผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวขัดขานว่ากรรมเป็นวรรคโดยเป็นธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเป็นธรรมกรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเทียงธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่ขอระงับปฏิสารณียกรรม713กับภิกษุทั้งหลายกับภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกส่งลงปฏิสารณียกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้จึงขอระงับปาปชนียกรรมในเรื่องนั้นภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกันอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนี้แล้วถูกส่งลงปาปชนียกรรมแล้วประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้บัดนี้ขอระงับปาปชนียกรรมเอาล่ะพวกเราจะระงับปาปชนียกรรมแก่เธอดังนี้แล้วเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมระงับปฏิสารณียกรรมแก่ภิกษุรูปนั้น714พร้อมเพียงกันโดยไม่เป็นธรรม560คัมภีร์ภาค2เป็นบทที่5 715เป็นวรรคโดยเทียงเป็นวรรคโดยธรรม716เป็นวรรคโดยเทียงธรรม717พร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมสงฆ์ผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวขัดขานว่ากรรมเป็นวรรคโดยเป็นธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเป็นธรรมกรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเทียงธรรมกรรมพร้อมเพียงกันโดยเทียงธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่ขอระงับอุเคปนิยกรรม718กับภิกษุทั้งหลายกับภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกทรงลงอุเคปนิยกรรมฐานไม่เป็นอาบัติและประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้จึงขอระงับอุเคปนิยกรรมแก่ปนิยกรรมฐานไม่เห็นอาบัติในเรื่องนั้นถ้าภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกันอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนี้แล้วถูกอุเคปนิยกรรมฐานไม่เห็นอาบัติและประพฤติโดยชอบหาเยอะยิ่งวิธีแก้ตัวได้บัดนี้ขอระงับอุเคปนิยกรรม
ไม่เห็นอาบัตินะครับพระวจนะโอเคในคำถามไม่เห็นอาบัติแก่เธอดังนี้แล้วได้เป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมนะครับโอเคในคำถามไม่เห็นอาบัติแก่ภิกษุรูปนั้น719พร้อมเพรียงกันเลยไม่เป็นธรรม720เป็นวรรคโดยธรรม721เป็นวรรคโดยศีลธรรม722พร้อมเพรียงกันเลยศีลธรรมสงฆ์อยู่ที่ภิกษุนั้นกล่าวขันว่าการเป็นวรรคโดยเป็นธรรมกับพร้อมเพรียงกันพระวจนะอริยนัย561โดยไม่เป็นธรรมกรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเสียงธรรมกรรมพร้อมเพรียงกันโดยเสียงธรรมกรรมเป็นการไม่เป็นอันธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่723คนทั้งหลายโดยพิสูจน์ธรรมที่1ทรงลงโอเควันนี้คำถามไม่ทำคืนอาบัติและปกติโดยชอบหายหญิงวิติแก้ตัวได้จึงขอโอเควันนี้คำถามไม่ทำคืนอาบัติในเรื่องนั้นโดยพิสูจน์ทั้งหลายและพิสูจน์วันนี้ว่าพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์วันนี้และทรงลงวันนี้ฐานไม่ทำคืนอาบัติแล้วปกติโดยชอบหายหญิงวิติแก้ตัวได้วันนี้ขอโอเควันนี้คำถามไม่ทำคืนอาบัติเอาล่ะพวกเราจะขอโอเควันนี้คำถามไม่ทำคืนอาบัติแก่เธอเรื่องนี้แล้วเรื่องวัดด้วยเป็นธรรมแล้วโอเคมีคำถามนะครับคุณเรามาเก็บสรุปนั้น724พอเพียงโดยเป็นธรรม725เป็นวัดด้วยธรรม726เป็นวัดด้วยเสียงธรรม727พอเพียงโดยเสียงธรรมสมมุติอยู่ที่ประชุมนั้นกล่าวขานว่าการเป็นวัดด้วยเป็นธรรมการไม่เพียงโดยเป็นธรรมการเป็นวัดด้วยธรรมการเป็นวัดด้วยเป็นเสียงธรรมการไม่เพียงโดยเสียงธรรมการเป็นอันธรรมไม่ชอบการต้องทำการเป็นอันธรรมการเป็นอันธรรมไม่ชอบการต้องทำใหม่562มีข้อ2มีระบบนี้728ของพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์ในธรรมวินัยนี้สุดโซลงเคปนีคำถามไม่เห็นไม่สารสิทธิบาปแล้วชอบหายยิ่งแก่ตัวได้แล้วโอเคปนีคำถามไม่สารสิทธิบาปในเรื่องนั้นพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์เป็นว่าพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์มีแลถูกโซลงโอเคปนีคำถามไม่สารสิทธิบาปแล้วปกติโดยชอบหายยิ่งแก่ตัวได้ปนีของเราโอเคปนีคำถามสารสิทธิบาปแล้วพวกเราจะขอนะครับโอเคปนีคำถามไม่สารสิทธิบาปเลยอย่างนี้แล้วเป็นว่าโดยไม่ทำมาโอเคปนีคำถามสารสิทธิบาปเก็บสรุปนั้น729พร้อมเพรียงกันโดยไม่เป็นธรรม730เป็นวัดด้วยธรรม731เป็นวัดด้วยธรรม732พร้อมเพรียงกันโดยทิ้งธรรมส่งผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวขานว่าการเป็นวัดโดยเป็นธรรมการพร้อมเพรียงกันโดยเป็นธรรมการเป็นวัดโดยธรรมการเป็นธรรมพร้อมเพรียงกันโดยเที่ยงธรรมการเป็นธรรมไม่กรรมเป็นไม่เป็นอันธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบก็ต้องทำใหม่จำเปยขันธกะจบพระวจนะอีกใน563ขันธ์ที่6โกสัมภิขันธกะหมวดเหตุการณ์ในกรุงโกสัมพีเรื่องภิกษุรูปหนึ่งโดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่โคสิตารามเขตพระนครโกสัมพีครั้งนั้นยังมีภิกษุรูปหนึ่งต้องอาบัติและมีความเห็นในการอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติแต่ภิกษุเหล่านั้นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติสมัยต่อมาภิกษุนั้นกลับมีความเห็นอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติแต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติจริงภิกษุเหล่านั้นได้ถามภิกษุนั้นว่าภิกษุต้องการอาบัติท่านเห็นอาบัตินั้นหรือไม่แท้จริงภิกษุรูปนั้นเป็นผู้ควรแก่เรียนช่ำชองคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาเป็นบัณฑิตฉลาดมีปัญญาความสะอาดรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาจึงภิกษุรูปนั้นเข้าไปหาบรรดาภิกษุที่เป็นเพื่อนเคยพบมาแล้วได้กล่าวคำนี้ว่าภิกษุทั้งหลายนั่นไม่เป็นอาบัตินั่นเป็นอาบัติหามิได้ผมไม่ต้องอาบัติผมต้องอาบัติหามิได้ผมไม่